สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจฟซาเตอร์ครับผมรับบทเป็นคิมหันธีรปัญญากุลครับครับผมบาร์โค้ดตินสิทธิ์อิสระพงษ์พรรับบทเป็นปอร์เช่พิชยากิติสวัสดิ์ครับจริงๆคิมหันเนี่ยเป็นคนที่มีโลก2ใบหนึ่งเป็นโลกที่เขาแบบมีแพชชั่นมีสิ่งที่ตัวเองอยากทำให้มันสำเร็จมีความฝันมีความที่เป็นแบบ extrovert มีความเข้ากับคนอื่นง่ายมีแบบเหมือนมีความเป็นซูเปอร์ไอดอลอะไรเงี้ยแต่โลกอีกใบหนึ่งเนี่ยมันเป็นโลกที่แบบมีความลึกลับมีความ private สูงมีความ reserve ไม่ชอบให้คนเห็นความอ่อนโยนลึกๆที่เขามีอยู่ข้างในการที่เขาแบบเติบโตมาในครอบครัวที่เป็นค่อนข้างรุนแรงความมาเฟียความทรยศหักหลังคำโกหกต่างๆเนี่ยทำให้เขาเกิดมาเป็นคนที่ค่อนข้างทัฟมากซึ่งตัวนี้มันจะแตกต่างกับของเจฟในตรงที่ว่าเจฟก็เกิดมาในความเป็นลูกคนโตความเป็นลูกคนโตเนี่ยคือการที่ต้องรับผิดชอบอะไรทุกอย่างที่อยู่ในครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันสมบูรณ์ที่สุดแต่คิมคือแบบลูกชายคนเล็กคือ I don't care about anything อะไรเงี้ยแต่จริงๆลึกๆแคร์นะแต่ว่าเขาแคร์ในรูปแบบที่ต่างกันอะไรเงี้ยเขาจะคอยทำอะไรบางอย่างให้กับครอบครัวโดยที่บางทีทุกคนไม่ได้รู้อะไรเงี้ยแล้วก็ความเหมือนอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เขาเป็นคนที่เวลาอยากจะบอกอะไรสักคนไม่ได้พูดออกมาตรงๆแต่จะเป็นการแบบพูดผ่านงานศิลป์ของเขาอะไรเงี้ยแต่ของเจ๊เองเป็นสิ่งที่เจ๊อยากจะเล่าให้ฟังอันนี้เป็นความเหมือนและความแตกต่างไปในตัวด้วยกันครับผมตรงนี้ครับก็สำหรับผมตัวของปอร์เช่นะครับคือเขาเนี่ยเขาจะใช้ความรักเป็นการนำทางครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตอะไรก็ตามแต่คือเขาเนี่ยจะมีความรักใครก็รักมากคือเขารักพี่สิ่งที่เขาอยากทำเขารักในตัวตนของคิมด้วยความที่ตัวของปอร์เช่เนี่ยมีความเป็นเด็กที่พยายามที่จะทำดีตัวผมเนี่ยคือผมพยายามหาความแตกต่างระหว่างผมกับตัวของปอร์เช่ก็พบว่าไม่มี ก็คือเรื่องของความคิดเนี่ยก็คือจะเหมือนกันครับมีความรักครอบครัวใช้ความรักในการนำทางว่างั้นเถอะแต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนเนี่ยก็คือเรื่องของการกระทำครับคือความคิดเนี่ยของปอร์เช่การกระทำเขาก็เท่ากับความคิดแต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ยความคิดมีแต่ว่าการกระทำจะไม่ออกมาเท่ากับความคิดรู้สึกท้าทายแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าด้วยความที่ว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมคือทุกครั้งที่ผมเล่นอ่ะเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างเข้ามาในหัวผมเป็นพลังของปอร์เช่ทำให้ตัวผมแบบว่าเล่นได้คือผมจะไม่บอกว่าตัวผมเองเล่นได้นะแต่ว่าเป็นแบบเพราะปอร์เช่ก่อนอื่นเลยรู้สึกขอบคุณจริงๆที่ทำให้เรารู้จักกับคิมหันคนนี้เพราะว่าเราคงไม่มีโอกาสได้เติบโตในตระกูลมาเฟียที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายขนาดนี้ในชีวิตจริงนะเราคงไม่มีโอกาสได้รู้ว่าการเป็นลูกคนเล็กคือแบบไม่ได้มีคนสนใจเท่าไหร่แต่ต้องการเป็นที่ยอมรับลึกๆภายในเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วมันก็สนุกมากที่ได้รู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยการเป็นคิมมันสอนให้เรารู้ถึงคุณค่าของคำว่าครอบครัวจริงคืออย่างเราก็จะมีการเวิร์กช็อปเนาะให้เราเป็นตัวละครจริงๆอะไรเงี้ยอย่างพวกการทุกอย่างที่มันตัวละครทำเป็นอย่างเช่นของคิมเองก็จะมีการบู๊ใช่ไหมมีคิวที่แบบต้องเรียนยิงปืนต้องมีวิธีการจับปืนต้องมีการสร้างความทรงจำระหว่างตัวละครที่แบบไม่ได้มีอยู่ในเรื่องนะแต่ว่าเราต้องมีความรู้สึกความทรงจำเนี้ยเก็บไว้ในหัวอย่างเช่นความทรงจำร่วมระหว่างพี่น้องคือมันไม่ได้ปรากฏอยู่ในเรื่องแต่ความรู้สึกความรักความผูกพันมันต้องมีอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการที่เราฟังเพลงแจ๊สรู้สึกว่าคิมถ้าต้องใช้ความคิดมันน่าจะเป็นการที่เราต้องเอาเพลงอย่างเงี้ยมาเปิดอย่างตัวเจ๊เองมันจะมีความอีโก้อยู่ไม่เท่าคิมเพราะฉะนั้นการต้องดึงอีโก้ของคิมให้สุดเนี่ยมันต้องดึงเกินกว่าลิมิตเราจะไปได้แล้วมันก็ทำให้ความเป็นมั่นใจของคิมที่แบบรู้สึกว่าต่อให้กูอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามกูอยู่สบายๆเพราะฉะนั้นเขาจะมีท่าทางที่รีแลกซ์จากการดึงความอีโก้ตรงนี้ออกมาเพื่อให้เข้าบทตัวผมก็ต้องฝึกทักษะการเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงเพิ่มครับเพราะว่าตัวของปอร์เช่เนี่ยก็ฝึกเยอะตัวผมก็ต้องฝึกเยอะเช่นกันเพื่อให้เท่าปอร์เช่แล้วก็ผมต้องฝึกพูดเพราะว่าตอนผมที่ยังไม่ได้เล่นซีรีส์นะครับผมจะไม่ค่อยพูดแต่ว่าพอผมมาเล่นผมก็ต้องแบบฝึกพูดทุกวันต้องส่งให้พี่แป้งพี่กิฟทุกวันแบบว่าต้องคาบอะไรสักอย่างแล้วก็พูดอะไรสักอย่าง แล้วก็เรื่องของการบิ้วอารมณ์คุณหนิงก็สอนดีมากครับคุณหนิงเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากเลยครับผม
อะไรไม่มีอะไร นะ คือคุณหญิงพลเก่งมาก ครับ ในการที่แบบดึงความเป็นตัวละครออกมาได้อะไรเงี้ยก็จริงๆเราค่อนข้างจะสนิทกันประมาณหนึ่งเลย เพราะว่าเรามักจะคุยกันมากกว่าว่าแบบในสถานการณ์แบบเนี้ยมันตัวละครที่แบบอย่างของปอร์เช่หรือว่าตัวละครคิมอะรู้สึกยังไงจริงๆอย่าง พี่เจฟอะครับเขาก็ช่วยผมในหลาย ๆ เรื่องอย่างก่อนที่จะเข้าไปแสดงเราก็จะมีการต่อบทกันสัก 3-4 รอบก่อนที่จะเข้าไป มันอาจจะเป็นด้วยความที่แบบว่าตัวของปอร์เช่มันมีอารมณ์ที่ค่อนข้างใสมากๆบางทีอ่ะเขาแค่เล่นเป็นตัวเขาเองในแบบที่เป็นปอร์เช่มันก็ได้แต่ใจคิดเยอะอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีการทำสมาธิด้วยกันก่อนอะไรเงี้ยคุยกันก่อนเพื่อให้แบบเรามั่นใจกับดิเรกชันที่เราจะไปอะไรเงี้ยเราค่อยเริ่มแสดงด้วยกันครับก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้เราเป็นนาย เพราะว่าแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องใช้สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็คือตัวนายเองเป็นเพราะว่านายเลยที่ทำให้เราสามารถเล่นได้ขอขอบคุณที่ทำให้เราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันได้เรียนรู้ในสิ่งที่นายเป็นอยู่อยากจะบอกว่าพยายามทำดีต่อไปเป็นคนดีในแบบที่นายเป็นเชื่อว่าสักวันก็ต้องมีโชคเข้ามาหาเราอยากบอกคิมว่าแบบที่ผ่านมามันสนุกมากที่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่คอยให้ความมั่นใจเราเวลาที่เรารู้สึกแบบไม่มั่นใจอะไรเงี้ยเราก็จะนึกถึงคิมแค่อยากจะบอกคิมว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยรักตัวเองมากๆอยากทำตามความฝันก็ทำเต็มที่เว้ยเดี๋ยวเราไปสนุกด้วยกันต่อขอบคุณครับเอาคนที่ยังไม่ได้ดูก่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมก็สามารถไปดูได้ที่ไอฉีอีช่องวันแล้วก็ Unext นะครับผมพวกเราเนี่ยมอบของขวัญให้ทุกคนเป็นซีรีส์นะครับก็อย่าลืมไปแกะของขวัญกันด้วยนะครับผม ก็จริงๆเรื่องราวของคิมบอเช่เป็นเรื่องราวที่แบบเราอ่านบทเองแล้วรู้สึกเลยว่ามันแบบมีความน่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่าภายใต้ความน่ารักนั้นน่ะมันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่เสมออะไรเงี้ยมันมีการหลอกลวง มันมีปมปริศนาซ่อนอยู่ภายใต้นั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อยากให้เข้ามาดูดอกไม้ดอกนี้เนาะเพราะว่าภายใต้ดอกไม้ดอกนี้มันอาจจะมีอะไรที่มันลึกกว่าความสวยงามก็เป็นได้สุดยอดไปเลย แล้วก็ฝากติดตามซีรีส์ EP 9 ด้วยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย